นี่ไปสวัสดีครับ วันนี้พาเด็กๆมาม้วนหน้าม้วนหลังนะครับ5/3วันนี้เป็นกิจกรรมยืดหยุ่นพื้นฐานนะครับ เพื่อให้เด็กๆมีพื้นฐานในการเรียนยืดหยุ่นเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ